บนโซเชียลแชร์วิธีรักษาโรคลำไส้อักเสบในสุนัขซึ่งเป็นโรครุนแรงถึงตายด้วยการป้อนโยเกิร์ตให้สุนัขกินอาจช่วยให้มันหายได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับโยเกิร์ตรักษาลำไส้อักเสบให้สุนัขได้จริงไหมครับไม่จริงนะครับสำหรับโยเกิร์ตเนี่ยปกติแล้วเราไม่ได้ใช้เป็นส่วนช่วยในแง่ของการรักษาลำไส้อักเสบนะโดยเฉพาะโรคลำไส้อักเสบเกิดจากการติดเชื้อไวรัสซึ่งเป็นโรคที่ปกติแล้วเนี่ยแม้จะทำการรักษาด้วยยาด้วยอะไรเองก็รักษาค่อนข้างยากอยู่แล้วแต่กรณีของโยเกิร์ตเนี่ยอาจจะใช้ได้ในกรณีที่สัตว์มีปัญหาผิดปกติในท้องในกระเพาะลำไส้นิดหน่อยหรือว่าอาหารนี่ไม่ย่อยโยเกิร์ตก็อาจจะช่วยได้ที่จะเข้าไปเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในช่วยการย่อยได้จุลินทรีย์ในโยเกิร์ตไม่มีผลกับเชื้อลำไส้อักเสบหรอครับมันไม่มีฤทธิ์ที่จะฆ่าหรือทำลายเชื้อได้เลยมันไม่สามารถทำให้เชื้อไปฆ่าเชื้ออีกตัวนึงได้เพราะนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับมันจะกลายเป็นผลเสียที่ซ้ำไปเพราะว่าช่วงที่เขาเกิดลำไส้อักเสบเนี่ยเขาจะถ่ายเยอะมากเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์อย่างพวกนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดการผิดปกติแล้วจริงๆต้องรักษายังไงครับต้องให้น้ำเกลือเป็นหลักช่วงลำไส้อักเสบเนี่ยสัตว์มักจะมีอาการอาเจียนท้องเสียถ่ายเป็นเลือดการให้อาหารเนี่ยมีทางเดียวคือให้ผ่านทางน้ำเกลือเพราะฉะนั้นการให้น้ำเกลือฆ่าเชื้อแล้วก็ให้ใช้ยาปฏิชีวนะช่วยเพื่อควบคุมการแพร่กระจายตัวของลำไส้อักเสบไม่ให้ลุกลามมากขึ้นและทำให้สัตว์อยู่ในสภาพสมดุลที่สามารถจะรอดได้โรคนี้รุนแรงถึงขั้นทำให้สุนัขตายได้จริงเหรอครับสาเหตุของลำไส้อักเสบที่เราเจอเป็นโรคติดต่อเนี่ยเกิดจากเชื้อพาโวไวรัสหรือเชื้อโคโรนาไวรัสพาโวไวรัสเนี่ยจะมีความรุนแรงมากที่สุดในลูกสุนัขที่อายุต่ำกว่า2 หรือ 3 เดือนเนี่ยมักจะตาย70-80%เพราะว่าเป็นเชื้อที่มีความรุนแรงทำลายลำไส้มากสัตว์ก็จะตายด้วยอาการช็อกเนื่องจากเสียเลือดจากการถ่ายเป็นเลือดแล้วก็เสียสภาวะสมดุลของสารน้ำในร่างกายเพราะฉะนั้นการรักษานี้ก็ค่อนข้างยากจะหายหรือไม่หายขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับว่าสัตว์แต่ละตัวนั้นมีความทนขนาดไหนคือถ้าเขาอยู่รอดพอจนเกิดภูมิคุ้มกันได้แล้วก็ให้การรักษาตามอาการมากพอที่ทำให้ประทังให้เขามีชีวิตอยู่ได้ก็มีโอกาสรอดครับเพราะเชื้อพวกนี้เนี่ยถ้าผ่านระยะแรกไปได้ก็มีโอกาสมีชีวิตอยู่ได้ถ้าสุนัขได้รับวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากพอมันก็สามารถที่จะช่วยเหลือให้เขาอยู่รอดได้มีวัคซีนป้องกันได้ด้วยเหรอครับปกติลำไส้อักเสบมีวัคซีนนะครับวัคซีนในลูกสุนัขเนี่ยแนะนำให้ฉีดเป็นประจำอย่างเช่นพาโวไวรัสต้องฉีดอย่างน้อย3 เข็มที่กระตุ้นภูมิให้มันมากพอที่จะป้องกันโรคได้งั้นฉีดวัคซีนแล้วสุนัขก็ไม่เป็นลำไส้อักเสบเลยใช่ไหมครับถึงติดก็ไม่อันตรายครับเพราะว่าเวลาที่มีภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยเขามีโอกาสแสดงอาการโรคน้อยมากแล้วถ้าเกิดเป็นสุนัขที่ทำวัคซีนเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยแทบจะไม่มีอาการเลยเพราะนั้นมันก็ทำให้ก็ปลอดภัยมากขึ้นการฉีดวัคซีนจึงมีความสำคัญเพราะว่าลำไส้อักเสบเป็นโรคที่ติดต่อในสุนัขครับเชื้อก็อยู่ในอุจจาระที่เขาถ่ายออกมาเพราะเวลาสุนัขตัวอื่นเข้ามาเลียเข้ามาเล่นอะไรพวกนี้ได้รับโดยการกินเข้าไปก็ติดถ้าตัวนี้อยู่ในบ้านแล้วเป็นลำไส้อักเสบแสดงว่าพื้นที่ในบ้านเราเป็นพื้นที่เสี่ยงแล้วเพราะฉะนั้นสัตว์ตัวอื่นก็มีความเสี่ยงอาจารย์ยังมีข้อแนะนำหากสุนัขมีอาการดังนี้ครับถ้าเริ่มมีอาเจียนท้องเสียต้องรีบพาไปหาสัตวแพทย์ให้วินิจฉัยเพราะว่าระยะแรกๆอาจจะดูยากหน่อยโรคพวกนี้เนี่ยเริ่มต้นจริงๆถ้ารู้ได้เร็วก็รักษาได้เร็วดังนั้นสรุปแล้วโยเกิร์ตรักษาลำไส้อักเสบให้สุนัขได้นี่เป็นยังไงครับไม่จริงนะครับไม่ควรแชร์ต่อเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีผลทางวิชาการยืนยันการนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนจึงเป็นเกราะป้องกันโรคภัยที่สำคัญนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์